วันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกับหมูเด้งนะทุกคนนะหมูเด้งก็ตัวนอนก็มาทุกคนไม่ไหวจริงๆเลยโอ้ยเดี๋ยวหมูเด้งออกไปนะทุกคนรอหมูเด้งก่อนคนเยอะจังเดินต่อดีกว่านับต่อดีกว่าว้าวโอ้ดูคนเยอะเยอะออกไปเยอะก่อนจะทุกคนเราตื่นแล้วสวัสดีครับปัญญาเอานอนต่ออีกก่อนนะไม่อ้วกแม่ทำไมคนเยอะจังมาดูหนูไงโอ้เด้ตื่นแล้วพ่อนี่เลยแม่มานี่ลูกมานี่นี่มาแล้วเข้ามามาที่ไหนมาดิหมูเด้งน้องหมูเด้งดูดีน่ารักมันใหญ่ลูกหมูเด้งแดงนั่นเขากินนมหมูเด้งให้ดูหน่อยหมูแดงได้กินก่อนนะทุกคนหมูแดงหิวมากเลยกล่องสุ่มไม่เอาไปไหนล่ะหมูแดงด้วยดิหมูแดงคิดถึงมาหนังไม่ไปด้วย